ทำไมเราถึงตื่นตอนตี 3และหลับต่อไม่ได้ หลายคืนที่ผ่านมา คุณอาจตื่นขึ้นมาตอนตี 3ไม่มีเสียงดัง ไม่มีใครปลุก ไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติใดๆ แต่ร่างกายกลับตื่นเต็มที่ หัวใจเต้นชัดขึ้นเล็กน้อย สมองเริ่มคิด และหลังจากนั้นไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน คุณก็หลับต่อไม่ได้ ถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นบ่อยๆ คุณไม่ได้เป็นคนเดียว และที่สำคัญที่สุด มันไม่ได้แปลว่าคุณนอนไม่เก่ง คืนนี้เราจะค่อยๆดูไปพร้อมๆกันว่า จริงๆ แล้ว ตอนตี 3เกิดอะไรขึ้นในร่างกายของคุณกันแน่ และคุณทำอย่างไรเพื่อกลับไปหลับได้ง่ายขึ้น จริงๆ แล้ว ร่างกายไม่ได้หลับลึกตลอดทั้งคืน การนอนของเราไม่ได้ราบเรียบเป็นเส้นตรง มันแบ่งออกเป็นรอบๆ เรียกว่าวงจรการนอน แต่ละรอบใช้เวลาประมาณ 90 นาที และในแต่ละรอบเราจะสลับระหว่างหลับลึก หลับตื้น และช่วงฝัน ช่วงเวลาประมาณตี 3ถึงตี 4มักเป็นช่วงที่หลายคนกำลังเปลี่ยนผ่านจากหลับลึกเข้าสู่หลับตื้น นี่คือช่วงที่ตื่นง่ายที่สุดของคืน ดังนั้นการตื่นตอนตี 3ในเชิงชีววิทยาถือว่าไม่ผิดปกติเลย ปัจจัยที่กระตุ้นให้เราตื่นมีหลายองค์ประกอบ เช่น ฮอร์โมนที่กำลังเปลี่ยนระดับ อีกหนึ่งเหตุผลสำคัญคือการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน โดยเฉพาะฮอร์โมนความเครียดที่ชื่อว่าคอร์ติซอล ปกติแล้วคอร์ติซอลจะค่อยๆเพิ่มขึ้นในช่วงใกล้เช้าเพื่อเตรียมร่างกายให้ตื่น แต่ถ้าคุณมีความเครียดสะสม กังวลเรื่องงาน กดดันตัวเอง หรือพักผ่อนไม่เพียงพอ คอร์ติซอลอาจพุ่งขึ้นเร็วเกินไป ผลลัพธ์คือ คุณตื่นทั้งที่ยังไม่ถึงเวลาตื่นจริง นี่ไม่ใช่ความผิดของคุณ มันคือกลไกเอาตัวรอดของร่างกาย ร่างกายกำลังระวังภัย แม้จะไม่มีภัยจริงๆก็ตาม ยังมีปัจจัยเล็กๆที่กระตุ้นการตื่นอีก นอกจากฮอร์โมนแล้วยังมีปัจจัยอื่นที่ทำให้ตื่นได้ เช่น น้ำตาลในเลือดตกเล็กน้อย อุณหภูมิห้องเปลี่ยน ปวดปัสสาวะ ความคิดที่ค้างคาโดยไม่รู้ตัว เมื่อสมองรับสัญญาณว่าบางอย่างไม่สมดุล มันจะปลุกคุณขึ้นมาเพื่อให้คุณรับมือ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่การตื่น แต่อยู่ที่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น เมื่อคุณมองนาฬิกา เห็นว่าตี 3แล้ว ความคิดจะเริ่มทำงานทันที พรุ่งนี้ต้องง่วงแน่ๆ ทำไมเราหลับไม่ได้อีกแล้ว และยิ่งคิดสมองจะยิ่งตื่นตัวมากขึ้น กลายเป็นวงจรที่ทำให้เราหลับยากขึ้นกว่าเดิม หลังจากรู้ถึงสาเหตุแล้ว ต่อไปเราจะไปดู วิธีรับมือโดยไม่ฝืนร่างกายกัน สิ่งแรกที่ควรทำคือ ถ้าคุณตื่นแล้วอย่ารีบหยิบโทรศัพท์ แสงสีฟ้าจะกดฮอร์โมนการนอนของเราทันที และปลุกสมองให้ตื่นเต็มระบบ แต่อยากให้ลองทำแบบนี้แทน หายใจเข้าช้าๆ นับ 1 ถึง 4 หายใจออกยาวกว่าเดิม นับ 1 ถึง 6 ทำอย่างน้อย 10 รอบ การหายใจออกที่ยาวกว่าเข้าจะกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทติก ซึ่งเป็นระบบพักและฟื้นฟู คุณอาจวางมือไว้บนท้อง รู้สึกถึงจังหวะการขึ้นลง ให้ความสนใจอยู่กับลมหายใจ แทนที่จะอยู่กับความคิด ถ้ายังไม่ง่วงหลังจาก 15-20 นาที อย่าฝืนนอนต่อ เพราะยิ่งนอนยิ่งเครียด ให้ลุกไปนั่งในที่แสงสลัว ทำกิจกรรมเบาๆ เช่น อ่านหนังสือเงียบๆ หรือฟังเสียงผ่อนคลายเบาๆ เมื่อรู้สึกง่วงค่อยกลับมานอน วิธีนี้จะสอนสมองใหม่ว่า เตียงคือที่สำหรับการหลับ ไม่ใช่ที่สำหรับความกังวล แต่ถ้าอยากให้ได้ผลที่ดียิ่งขึ้น เราต้องเริ่มแก้ตั้งแต่ก่อนที่จะเข้านอน ลองถามตัวเองว่า
คุณหยุดดูหน้าจอก่อนนอนอย่างน้อย1 ชั่วโมงหรือยังคุณพกความคิดเรื่องงานขึ้นเตียงหรือเปล่าคุณมีช่วงผ่อนคลายก่อนนอนบ้างไหมการมีกิจวัตรก่อนนอนสั้นๆเช่นอาบน้ำอุ่นเขียนสิ่งที่กังวลลงกระดาษหรือทำสมาธิสั้นๆจะช่วยให้สมองปิดวันได้ชัดเจนขึ้นยิ่งสมองรู้ว่าวันนี้จบแล้วมันจะยิ่งไม่ปลุกคุณขึ้นมาตรวจตรากลางดึกเหมือนที่เคยเป็นอีกต่อไปมาถึงตอนนี้ ถ้าคุณกำลังฟังอยู่ในตอนกลางคืน ลองปล่อยให้ไหล่ของคุณผ่อนลง คลายกล้ามเนื้อที่หน้าผาก คลายกรามที่กัดกันโดยไม่รู้ตัว คลายลิ้นที่กำลังแตะอยู่ที่เพดานปาก ปล่อยลมหายใจออก ช้าๆ คุณไม่จำเป็นต้องบังคับตัวเองให้หลับ เพราะการพยายามฝืนหลับ คือสิ่งที่ทำให้เราตื่นมากขึ้น ลองคิดในมุมใหม่ว่า การที่คุณตื่นมาตอนตี 3นั่นคือจังหวะหนึ่งของร่างกายที่ยังทำหน้าที่ได้อย่างถูกต้อง อย่างตรงไปตรงมา เพื่อคอยระวังภัยให้กับคุณ ไม่ใช่ความล้มเหลวแต่อย่างใด ร่างกายของคุณยังทำงานตามจังหวะของมันอยู่ หน้าที่ของร่างกายคือปรับสมดุล หน้าที่ของคุณคือไม่ขัดขวางมัน คืนนี้ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องรับให้ได้100%แค่ค่อยๆผ่อนคลาย และปล่อยให้การหลับค่อยๆกลับมาเอง ในแบบที่ควรจะเป็นตามธรรมชาติของร่างกาย